อย่างดีๆทั้งนั้นทำไมมึงจะให้กูถามลูกมึงไหมมึงอยากให้กูประจานไหมเบนมานี่ลูกเบนมานี่ดิเบนมานี่ดิถามอะไรเบนนอนกับพ่อแม่ไหมลูกพ่อกับแม่เห็นแม่เขาทำอะไรกันน่ะกูนอนตบมือดูหนังกันเอามือดูหนังกันไอ้หนูดีใจทำไมลูกขอบคุณครับไปเตรียมตัวลูกเดี๋ยวมีน้องด้วยลูกนี่ไงเลวที่สุดกูเคยบอกให้ใครรู้ไหมรับรางวัลก่อนรถเบนซ์แล้วคืนนี้เอาเบียร์ไปนอนกับใครลูกกูกลับบ้านเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูให้ถามหลานเลยขอบคุณครับขอบคุณนะคะนินทาลิเกเหรอครับกูหาเรื่องกลุ่มหน้าเนี่ยโอ้โหแล้วสองคนพี่น้องนี่ไม่รู้อันไหนเสืออันไหนจะเข้เลยเนี่ยฮะอยู่ด้วยกันไม่ได้จัดเดี๋ยวหางพันกันขอบคุณครับไอ้ช่อมัวแต่รับรางวัลโอ้โหโอ้โหเห่าเหลือเกินวางกงมึงทำอะไรเนี่ยฮะมึงไม่เห็นอยู่ว่ากูป้าหมูหญิงมาวันนี้มึงกับกูตายไปข้างไว้ช่อมึงกับกูเจอกันตัวได้ไม่ใช่กงฝากไว้ก่อนไอ้ช่อไอ้กงเฮ้ยทั่วเฮ้ยกูจะบอกเมียมึงว่ามึงแอบหนีไปเที่ยวกันเฮ้ยฟันหน้าเลยอะไรไปเที่ยวกินบะหมี่ไม่เป็นไรมึงก็ไปด้วย